หน้าร้อนมาแล้วเตรียมแอร์พร้อมหรือยัง ขอแนะนำแอร์เคลื่อนที่จากซินนี่รุ่นขนาด 12,000 BTU เคลื่อนย้ายง่ายขนาดกระทัดรัดใช้งานง่ายจะกดเปิดที่ตัวเครื่องหรือจะสั่งงานผ่านรีโมทก็ได้ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 16-31 องศามี 3 โหมดการใช้งานไม่ว่าจะเป็นโหมดคูลโหมด dry หรือโหมดแฟนจุดเด่นเลยคือมีระบบระเหยน้ำได้เองไม่ต้องต่อท่อหรือว่าคอยเทน้ำให้วุ่นวายมีท่อระบายลมร้อนพร้อมอุปกรณ์อื่นๆติดตั้งง่ายใช้เวลาไม่นานตัวกรองอากาศสามารถถอดล้างได้จะอยู่มุมไหนของบ้านก็เปิดแอร์เย็นฉ่ำได้ทุกที่ใครกำลังเล็งอยู่รีบกดเลยนะ